สวัสดีครับนี่ก็ผ่านมา2สัปดาห์เพิ่งจะทำคลิปที่2ของทริปนี้เสร็จในคลิปนี้เราก็จะไปกันที่ The Company's Garden นะครับสวนเก่าแก่ที่เคยเป็นที่ปลูกผักของชาวตะวันตกที่เข้ามาตั้งถิ่นฐานเมื่อปี 1650 หรือ370 ปีมาแล้วต่อด้วยบริเวณใกล้เคียงอย่างถนนแอดเดอรี่นะครับถนนยาวๆผ่านย่านใจกลางเมืองเดินผ่านเซนต์จอร์จมอลล์นะครับเพื่อไปยัง Green Market Square ซึ่งเป็นจัตุรัสเก่าแก่ของเมืองที่ตอนนี้เป็นที่ตั้งของร้านขายของฝากต่อด้วยย่านมุสลิมโบคับเข้าเวลาต่อที่ Green Point Park แล้วไปจบวันกันที่ Signal Hill เชิญรับชมกันเลยครับหลังจากขับรถวนไปวนมานะครับก็มาได้ร้านอาหารที่นี่นะครับชื่อร้านเซนเซโร่อยู่ตรงแคมป์เบย์อาหารมาพอดีเลยครับสั่งเป็นเลมอนสเต็กไปจานนี้มันประมาณ300แลนก็ประมาณ600 บาทเฉพาะสเต็กนะครับแต่ว่าเป็นไฟนี่สั่งแยกอันนี้100แล้วก็สลัดอีก100รวมกันก็เกือบพันพอๆกับร้านอาหารไทยเลยตื่นแล้วครับตื่นทิปที่จริงตื่นมาก่อนแล้วก็มาเตรียมเซตกล้องนะตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ8 โมงกว่าครับเรามาดูวิวตอนเช้าของที่นี่กันนะครับไม่สวยเท่าตอนมาตอนที่พระอาทิตย์กำลังตกดินนะครับแต่ว่าก็สวยแหละนี่คือสภาพฝั่งนี้นะครับแล้วก็มาดูอีกฝั่งหนึ่งมันเป็นตีนเขานะครับแล้วเขาก็สร้างบ้านสูงขึ้นไปด้านบนนะถ้ามาจากนิวซีแลนด์หรือว่าออสเตรเลียวิวนี้น่าจะปกตินะครับแต่ว่าถ้าสำหรับบ้านเราวิวแบบนี้ไม่น่าจะมีนะครับจะมีก็ภูเก็ตแต่เขาไม่ได้สร้างบ้านแบบนี้นะครับนี่คืออาหารเช้าที่เตรียมมาจากไทยนะครับรีบมากไปบิ๊กซีก่อนมาประมาณ2 ชั่วโมงนะครับได้พวกนี้มานี่ก็มีนี่นะครับเป็นข้าวที่มันหุงเรียบร้อยแล้วนะครับข้าวพัชไรส์นะครับเรียกไม่ถูกไม่เคยกินมาก่อนแต่ว่าเห็นว่ามันไม่ต้องหุงนะครับเข้าเวฟแล้วก็ไม่ต้องแช่ตู้เย็นด้วยซื้อมา3 ห่อแล้วพักที่นี่3 คืนก็คือเราเหลือแค่2 เช้าน่าจะพอสำหรับที่นี่นะครับนอกนั้นก็จะมีปลากระป๋องซื้อมาแยกกันหลายแบรนด์เลยแล้วก็ผัดกะเพราแบบซองแบบนี้อันนี้ก็ไม่เคยกินมาก่อนนะครับมาลองกันแล้วสุดท้ายคือนมข้นก็ซื้อขนมปังมาแล้วก็บีบนี่ใส่ก็น่าจะโอเคอยู่โอเคครับเดี๋ยววันนี้จะทานเป็นข้าวกล้องแดงกับปลากระป๋องอายำหรือว่านอติรุตดีเป็นอายำแหละครับตอนที่ถ่ายมันมืดมากเลยครับไม่รู้มาก่อนว่ามันจะมืดขนาดนี้ตรงที่ถ่ายในแสงสว่างโลกไปทุกทิศทางเลยแต่ว่ามันก็คือย้อมแสงนะครับถ้าเราหมุนมาตรงนี้มันก็จะเป็นแบบนี้เป็นปกติของการพักอพาร์ตเมนต์นะครับก็จะมีเครื่องครัวให้เปิดมาจะเป็นจานนะครับข้างบนเป็นเครื่องทำกาแฟนะครับได้เป็นเนสเพรสโซ่มาได้ทั้งแพ็กเกจอย่างนี้แล้วไม่รู้มีกี่กล่องนะครับอันนี้มินิบาร์ไม่ใช่สิต้องเรียกว่าตู้เย็นของเขาก็มีโยเกิร์ตให้แล้วก็ฟูลครีมมิลค์ด้านล่างอีกก็เป็นเครื่องทำขนมปังกับอันนี้คืออะไรไม่แน่ใจแล้วก็มีพวกนี้นะครับส่วนอีกตู้หนึ่งนี่เป็นเครื่องแก้วพลาดไป1 อย่างไม่รู้พลาดไปได้ไงนะครับปกติผมจะเอาน้ำปลาทิพรสขวดเล็กๆนะครับเป็นขวดพลาสติกที่ซื้อแบบเป็นโหลแล้วก็แยกขวดมานะมีที่บ้านใช้อยู่แต่ว่าลืมหยิบมาด้วยก็คือไม่มีน้ำปลาเลยแต่ว่าที่นี่ควรจะมีในซุปเปอร์มาร์เก็ตที่ผมไปหาซื้อนะครับเดี๋ยวหุงข้าวก่อนอุ่นข้าวก่อน
1 นาทีครับได้ข้าวมาแล้วนะครับ ร้อนมากแค่1 นาทีเองลองชิมกันหน่อย มันเป็นเม็ดแบบเป็นเม็ดเลยอะ่ะก็โอเคนะครับ เหมือนบอกไม่ถูก เพราะว่าไม่เคยกินข้าวชนิดนี้มาก่อนนะครับมันคือข้าวอะไรข้าวกล้องแดงว่าผมหุงเองมันจะไม่เป็นเม็ดๆอย่างเงี้ยนะก็เลยไม่รู้ว่าถ้าหุงปกติที่หุงดีๆเขามันควรจะเป็นยังไงนึกแล้วมันเหมือนอะไรมันเหมือนข้าวเหนียวนะครับที่มันร่วนให้ดูนะครับเมื่อคืนไปซูเปอร์ดึกปิดหมดแล้วที่เกียจเข้าเมืองก็ไม่ได้ซื้อมะนาวมาจะดีเลยนะครับถ้ามีมะนาวบีบลงไปหน่อยนึงจริงๆแบรนด์นายางนั้นเป็นของมาเลนะครับไม่ได้ของไทยแต่กลับกลายเป็นหนึ่งในแบรนด์ปลากระป๋องที่ชอบที่สุดสังนั้นเลยอร่อยดีแบรนด์ไทยแบรนด์อื่นก็อาจจะอร่อยนะแต่ว่าไม่ค่อยได้กินก็เห็นว่านี่อร่อยก็เลยกินมาตลอดแผนการคร่าวๆของเราในวันนี้ก็คือการเดินเที่ยวที่ CBD ของเคปทาวน์ซึ่งก็มีเป็น The Company's Garden สวนเก่าแก่วิวสวยใจกลางเมืองรอบๆมีสถานที่ราชการอนุสาวรีย์โบสถ์พิพิธภัณฑ์ไม่ไกลกันก็เป็นถนนคนเดินวงเล็บว่าคนท้องถิ่นนะครับเอาจริงๆย่านนี้มันไม่ใช่ย่านนักท่องเที่ยวแล้วก็มีรีวิวเขียนตามเว็บว่ามันไม่ปลอดภัยที่จะมาเดินเล่นด้วยต่อด้วยย่านโบคาร์ฟหรือว่ามาเลย์ควอเตอร์ย่านชุมชนมุสลิมที่สร้างบ้านอยู่บนตีนเขาทาสีสันสวยงามจากนั้นปิดท้ายวันในช่วงเวลาที่แสงสวยที่สุดด้วยการขึ้นไปดูยังจุดชมวิวซิกแนลฮิลเราอยู่กันที่ Company Garden นะครับซึ่งเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวหลักของเมืองนี้เป็นสวนเก่าแก่ก็ไม่ค่อยมีอะไรหรอกครับแต่ว่าวิวสวยดีว่ามันมองเห็นภูเขาแล้วก็ลอกเยอะมากตัวใหญ่ทั้งนั้นเลยเดี๋ยวจะพยายามถ่ายให้ดูสักตัวนึงครับโอ้เจอแล้วครับอันนี้สีขาวเลยไม่ทันอันนี้ก็สภาพสวนช่วงเวลาประมาณเที่ยงนะครับSorry, I'm sorry. You have my phone, please. Lisa, what I did. อันนี้คือรูปปั้นของเซซิลจอห์นโรสนะครับชื่อเดิมของซิมบับเวก็คือโรดีเซียแต่ว่ารู้สึกที่อังกฤษจะเอาลงไปหมดแล้วมั้งครับเพราะว่าเวิร์กแล้วคนนี้เป็นคนคาทาสแต่ว่าที่นี่ยังมีอยู่นะแปลกเหมือนกันอยู่ที่ถนนแอดเดอรีสตรีทนะครับก็คล้ายๆกับตลาดสดมีดอกไม้ขายเหมือนอยู่แอฟริกาจริงๆนะครับ I'm walking that side of the corner. ไม่อยากเดินแถวนี้นานก็เดินเท่าที่มันดูไม่น่ากลัวนะถ้าคนเยอะไม่น่ามีปัญหาอะไรยกเว้นจะมาล้วงกระเป๋าอะไรแบบนี้นะครับ
ก็มีร้านปกติทั่วไปตอนนี้อยู่ถนนเซนต์จอร์จมอลล์นะครับลมลื่นต้นไม้สวยงาม แต่ทำไมรู้สึกไม่ปลอดภัยก็ไม่รู้นะครับ หรือว่าคิดไปเอง เดินต้องคอยระแวดระวังตลอด แม้ว่าเมืองมันจะสวยก็ตาม ตรงนี้คือหนึ่งในโรงแรมที่เราเลือกไว้นะครับ แต่ว่าไม่ได้พักที่นี่ ออกมาหน้าโรงแรมจะเป็นแบบนี้เลย ที่เรากังวลก็คือมันเป็นถนนแบบนี้นะครับถนนคนเดินแล้วก็ที่จอดรถมันต้องเดินเข้ามาด้านในแบบนี้นะครับ แล้วเขาก็ไม่ได้การันตีว่าจะมีที่จอดรถให้เราหรือเปล่าก็เลยไม่ได้เลือกแต่ว่ามันถูกดีนะครับตรงนี้ 2,000 กว่าเอง ไม่แน่ใจว่ามีคนซื้อของเขามั่งหรือเปล่านะครับ เพราะว่าการขายของคนที่นี่ไม่เหมือนคนไทยนะครับที่จะพยายามเรียกลูกค้านะครับแต่ที่นี่เขานั่งกันเฉยมากเลยซึ่งผมชอบนะครับจากถนนเมื่อคู่เราก็ย้ายมาอยู่ที่ Green Market Square ซึ่งขายงานคราฟต์นะครับทำไมเหมือน UMBK ก็ไม่รู้นะของขายคล้ายๆกันเลยเพราะอยากจะซื้อยีราฟไม้ไปฝากเพื่อนเหมือนคนไม่ได้พยายามจะขายนะซึ่งโอเคอยู่เขาก็ปล่อยให้เราเดินตอนนี้อยู่ย่านโบคาร์ฟครับซึ่งเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวหลักของเมืองอีกที่หนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ครับก่อนจะเล่าเรื่องย่านนี้เรามาทำความรู้จักกับภาษากันก่อนคนเขาส่วนใหญ่ดั้งเดิมของที่นี่พูดภาษาแอฟริกันส์เป็นหนึ่งในภาษาประจำชาติของประเทศนี้ด้วยสะกดแบบนี้นะครับซึ่งคำว่าแอฟริกันส์ในที่นี้ไม่ได้เป็นภาษาชนเผ่าพื้นเมืองของแอฟริกาอะไรนะแต่จริงๆแล้วมันเป็นภาษาดัตช์ของคนดัตช์ที่อพยพเข้ามาอยู่ที่นี่เมื่อหลายร้อยปีก่อนและพัฒนาแตกแขนงออกมาเป็นอีกภาษาแต่โดยรวมแล้วคนดัตช์ที่ฮอลแลนด์ก็ยังฟังเข้าใจได้อยู่ดีภาษาแอฟริกันส์ย่านนี้ชื่อโบคาร์ฟซึ่งแปลเป็นภาษาอังกฤษว่า above the cape มีความหมายตรงกับลักษณะที่ตั้งเลยก็คือตั้งอยู่ถัดขึ้นมาจากแหลมหรืออีกชื่อหนึ่งของย่านนั่นคือ Cape Malays มันเป็นมาเลย์เดียวกับเพื่อนบ้านทางใต้ของเรานี่แหละแต่ในความเป็นจริงมันไม่มีความเป็นมาเลย์เลยมาเลย์แบบที่เราเข้าใจนะด้วยความที่มันเคยเป็นเมืองขึ้นของดัตช์คนดัตช์ก็เกณฑ์คนอินโดมาอยู่ไม่ใช่คนมาเลย์เพราะว่าสมัยก่อนอินโดเป็นอาณานิคมของฮอลแลนด์แล้วมันก็มีมุสลิมจากที่อื่นเข้ามาอยู่และผสมกับมุสลิมที่อพยพเข้ามาก่อนหน้าหลักๆเลยมันก็จะเป็นมุสลิมจากอินเดียอะไรพวกนี้มากกว่าแต่ภาษาที่ใช้ในการเผยแพร่ศาสนาเขาก็คือภาษามาลายูซึ่งภาษามาเลย์กับอินโดมันอยู่ในตระกูลภาษานี้เหมือนกันก็น่าจะเป็นสาเหตุว่าทำไมเรียกย่านนี้ว่าเคปมาเลย์นะครับเป็นไงข้อมูลเยอะจนจะหลับไปเลยย่านนี้มันก็มีสตอรี่ของมันเลยครับเอาจริงๆด้วยความที่ทำเลมันอยู่ถัดจากย่าน CBD ออกไปนะครับโดยตั้งอยู่ตรงตีนเขานะครับของ Signal Hill มันไม่ได้เด่นหรือว่าแตกต่างไปจากย่านอื่นแต่ว่าด้วยเรื่องราวทางประวัติศาสตร์นะครับมันทำให้ย่านนี้มีจุดขาย
แล้วการทาสีตึกที่เนี่ยมันก็แตกต่างจากย่านอื่นเอาเป็นว่าหลังจากเดินไปเดินมาในย่านนี้นะครับผมมองว่ามันไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ผมคาดหวังว่ามันจะมีร้านขายของฝากมากกว่านี้ร้านอาหารคาเฟ่มากกว่านี้แต่หลักๆเลยจากที่ดูในเว็บไซต์มานะคนมาที่เนี่ยก็จะมาถ่ายรูปตึกสีๆอะไรแบบนี้แล้วก็กลับเรากลับมาที่ The Company's Garden นะครับที่จริงเราไม่ได้ย้ายรถด้วยซ้ำเราเดินจาก Company's Garden ไปโบคาร์ฟแผนว่าจะทานข้าวเที่ยงที่นั่นแต่มันหาไม่ได้นะครับก็เลยว่าจะกลับมาทานที่ Company's Garden แทนตอนเช้าที่เรามาถึงเราเอารถมาจอดที่ด้านข้างสวนนะเพราะเห็นว่ามีป้ายเก็บเงินค่าที่จอดรถแล้วก็มีเจ้าหน้าที่เก็บเงินยืนเฝ้ารถด้วยซึ่งเราคิดว่ามันน่าจะปลอดภัยไม่โดนทุบกระจกแล้วเราก็จะไม่ปล่อยที่จอดรถดีๆนี้ไปง่ายๆด้วยโซนนี้ของ The Company Garden เราไม่ได้เดินมาก่อนนะครับและเป็นโซนที่สวยกว่าโซนแรกที่เราเดินเยอะเลยเพราะว่ามันมีพื้นที่เปิดโล่งติดกับ Iseko South African Museum ซึ่งช่วงเวลาที่อากาศด้านนอกดีแบบนี้เราจะไม่ไปอุดอู้อยู่ด้านในพิพิธภัณฑ์นะครับลักษณะของสวนนี้ตัวสวนเองไม่มีอะไรพิเศษนะนอกจากประวัติศาสตร์และความเก่าแก่ของมันแต่ความพิเศษจริงๆเลยก็คือวิวนะครับตามที่เห็นในภาพนี้เลยอีกหนึ่งข้อสังเกตก็คือในไทยเราจะชินกับสวนที่มียามคอยดูแลความเรียบร้อยไม่ได้ยามถือปืนอะไรแบบนั้นนะครับแต่ว่าก็มีคนดูแลสวนก็คือไว้สำหรับการเดินเล่นจริงๆห้ามนอนเด็ดขาดห้ามทำกิจกรรมแปลกๆแต่ที่นี่ก็คือคนนอนกันเต็มเลยแล้วก็คนแปลกๆเยอะมากทั้งที่พยายามจะขายของทั้งที่พยายามจะขอเงินเราเจอจุดชมวิวโดยบังเอิญผ่านการเลื่อนใน Google มันไม่เชิงว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับแค่มันเป็นพื้นที่ว่างที่มองเห็นวิวเราเห็นว่ามันอยู่เหนือโบคาร์ฟพอดีแต่เราจะไม่เดินขึ้นไปเองให้เหนื่อยนะครับเราจะขับรถขึ้นไปแทนเรามาอยู่กันที่จุดชมวิวที่อยู่เหนือโบคาร์ฟขึ้นมานะครับเราจะเดินมาก็ได้แต่ว่ามันค่อนข้างชันครับเราก็เลยขับรถขึ้นมาแทนนกที่เห็นเมื่อสักครู่มันคุ้นมากครับเหมือนเคยเห็นแต่ก็ไม่ได้เห็นชินตาขนาดนั้นครับจากข้อมูลก็คือมันเป็นไก่ต๊อกซึ่งมีเลี้ยงที่บ้านเราด้วยส่วนใหญ่ก็จะเห็นตามชนบทจริงๆแล้วมันเป็นไก่ต๊อกพื้นเมืองของประเทศแอฟริกาใต้นี่แหละที่เห็นมันบินได้เมื่อคู่คือมันสามารถบินได้ช่วงระยะสั้นๆซึ่งต่างจากพวกนกตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 4 โมงแล้วครับแต่ว่าดีที่นี่พระอาทิตย์ตกดินประมาณ 2-3 ทุ่มนะครับเราย้ายมาที่ Green Point Park นะครับตรงนี้ก็คือเป็นหนึ่งในสวนสาธารณะของเมืองที่อยู่ติดริมทะเลแล้วก็มีคาเฟ่อยู่ด้านในซึ่งเราคิดว่าจะมาแวะวันอื่นแต่ทีนี้ถ้าเราขึ้นไปที่ Signal Hill ตอนนี้เลยแดดมันยังแรงอยู่นะครับวิวอาจจะไม่สวยก็เลยลงมาที่นี่ก่อนบรรยากาศดีครับวิวก็สวยอากาศก็ควรจะสะอาดด้วยเพราะว่าตรงนี้มีน่าจะเป็นไลเคนนะครับขึ้นอยู่บนต้นไม้ที่จอดรถของ Signal Hill เต็มนะครับแต่ว่าเราขับรถลงย้อนกลับลงมาจอดริมถนนแทนได้ถนนมันกว้างพอสมควรนะครับก็สามารถจอดได้ตลอดเลยมั้งครับยกเว้นทางโค้งข้างบนก็ไม่ได้มีเจ้าหน้าที่แบบยุ่งยากอะไรนะครับก็ขึ้นมาจอดวิวสวยมากคือก่อนหน้าที่ไปมาเนี่ยเสียเวลามานี้อันเดียวง่ายกว่าเพราะแต่ละจุดมุมที่เห็นไม่เหมือนกันครับยกเว้นว่ามันอยู่ที่เดียวกันแต่ว่าความสูงต่างกันอันนี้สูงกว่าเยอะครับเดี๋ยวจะให้ดูวิวนะครับนี่ก็คือวิว
ถ้าเดินต่อมาเรื่อยๆ ที่นี่มันมีเป็น trekking นะครับ ไม่รู้ไกลเท่าไหร่ไม่ได้อ่านป้าย แต่วิวสวยโชคร้ายที่มันย้อนแสง เพราะมุมนี้เป็นพระอาทิตย์ตกดินพอดี ตรงนี้จะสวยเมื่อเป็นตอนเช้านะครับ วิวอีกด้านหนึ่งถ้าไม่ย้อนแสงมันก็จะเห็นอย่างนี้ ที่ตาเห็นก็คือสวยเลยครับ แต่ว่ามันย้อนแสง ตอนนี้พระอาทิตย์ก็ใกล้จะตกดินแล้วครับ คนมากันเต็มเลย นี่คือรถที่พามานะครับ Sightseeing Bus ก็คือ Hop in Hop off ตอนแรกเราแพลนว่าจะลงไปที่ชายหาด แต่ว่าตอนนี้น่าจะไม่ทันแล้ว เพราะว่ามันก็จะตกแล้วก็จะขับรถไปถึงก็ตกดินพอดี ก็คงอยู่แถวนี้แหละคนมากันเต็มเลย ลืมให้ดูพระอาทิตย์ตกดินขี้เกียจดูก็มันจะไม่น่าจะสวยกว่านี้แล้วมั้งครับ ขับลงไปที่หาดเลยดีกว่า มืดก็ไม่เป็นไรนี่นะครับจอดกันตลอดไม่ได้ทางโค้งโอ้ไฮลักที่นี่ก็มีนะครับ รู้สึกโชคดีที่จอดไกลเลยนะครับ แต่ว่ามันก็ยังไกลไม่พอนะเพราะว่ารถมันยาวมาถึงนี่เลย เลยทางโค้งนี่ก็คือที่ที่เราจอดแล้ว แต่ว่ารถมันยังติดอยู่เลยอะไรจะโชคดีแบบนี้นะครับ เราจอดด้านหลังที่มันรถติดพอดีเลย ให้ดูข้างหลังนะครับ รถจอดอยู่ข้างหลังนี่ครับไม่ต้องรถติดครับ เรามาปิดท้ายวันกันที่ร้านซูชินะครับ เราอยู่กันที่ร้านเชฟเฉินซึ่งเราเจอโดยบังเอิญใน Google ได้รีวิวดี แล้วก็อยู่ในห้างมีที่จอดรถแต่มันเป็นห้างเล็กๆนะครับ ถ้าเทียบกับบ้านเราก็คือ Community Mall หรือเปล่า Community Mall มันต้องอยู่ในนอกห้อง แต่อันนี้มันเป็นห้างนะในตึกแถวที่นี่มีประมาณ4ชั้นนะครับแต่ว่าทั้งหมดมีห้องน้ำแค่ชั้นเดียวแล้วก็ต้องกดโค้ดเข้าไปด้วยไม่ให้คนนอกเข้ามาใช้ฟรีๆนะครับก็จะเป็นลูกค้าที่นี่เดี๋ยวมาดูรูปร่างหน้าตาซูชิกันนะครับว่ามันจะอร่อยไหมแต่ก็ไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดเลยครับซูชิ